สวัสดีค่ะทีมงาน iSpeed Magazine ขอนำท่านเข้าสู่กิจกรรม The GLC The Ultimate Test Drive ภายใต้คอนเซปต์ Nature and Adventure โดยบริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัดได้ชวนสื่อมวลชนสัมผัสสุดยอดประสบการณ์การเดินทางกับรถยนต์ SUV ระดับพรีเมียม Mercedes-Benz GLC ที่ตอบโจทย์ทุกการเดินทางในแบบไลฟ์สไตล์คนเออร์เบิร์นที่จะพาทุกคนออกผจญภัยท่ามกลางบรรยากาศแสนร่มรื่นของจังหวัดราชบุรีเรียนรู้วิธีการตั้งแคมป์สุดหรูในสไตล์แกลมปิ้งกับนักธุรกิจและดีไซเนอร์หนุ่มไฟแรงคุณเปิ้ลณัฐบูรณ์ไตรนัทถีพร้อมฝึกยิงธนูกับครูผู้ฝึกสอนมืออาชีพและอิ่มอร่อยกับอาหารรสเลิศตลอดการเดินทางโดยกิจกรรมในครั้งนี้ Mercedes-Benz ได้พาสื่อมวลชนขับขี่รถยนต์ Mercedes-Benz GLC ไปดื่มด่ำกับบรรยากาศและสัมผัสธรรมชาติอันแสนร่มรื่นริมทานน้ำณตลาดริมทานโอ๊ะป่อยจังหวัดราชบุรีระหว่างการเดินทาง Mercedes-Benz GLC มอบประสบการณ์ที่เหนือกว่าด้วยสมรรถนะการขับขี่และการตอบสนองที่ดีเยี่ยมจากเครื่องยนต์ดีเซลแถวเรียง4สูบและเกียร์อัตโนมัติแบบ 9G Tronic ความจุกระบอกสูบ 2,143 ซีซีให้แรงม้าสูงสุดที่ 204 แรงม้าที่ 3,800 รอบต่อนาทีให้แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตรที่ความเร็วรอบ 1,600 ถึง 1,800 รอบต่อนาทีอัตราเร่ง0ถึง100ที่ 7.6 วิความเร็วสูงสุด 222 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ว่าจะการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง Mercedes-Benz GLC สามารถตอบโจทย์ได้ทุกไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่กลับมาพูดถึงกิจกรรมสนุกๆในครั้งนี้กันต่อค่ะในกิจกรรมแรกค่ะเป็นการเรียนรู้การตั้งแคมป์สุดหรูและรับประทานอาหารกลางวันกันในรูปแบบแกลมปิ้งกับคุณเปิ้ลณัฐบูรณ์ไตรนัทถีนักธุรกิจและดีไซเนอร์หนุ่มไฟแรงผู้ชื่นชอบการผจญภัยเป็นชีวิตจิตใจที่จะมาแชร์ประสบการณ์และทิปส์น่ารู้ต่างๆรวมถึงการฝึกยิงธนูกับครูผู้ฝึกสอนมืออาชีพได้เรียนรู้เทคนิคการยิงธนูอย่างถูกต้องปิดทริปกันด้วยความอิ่มอร่อยกับอาหารเย็นที่ร้านอาหารไทยฟิวชั่นสุดเก๋ที่อยู่ในอาคารรูปทรงปลาหมึกแมงมุมกลางทะเลสาบอย่างออกโตสไปเดอร์จังหวัดราชบุรีสำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อทดลองขับรถยนต์และสอบถามรายละเอียดเงื่อนไขได้ที่ผู้จำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั้ง32แห่งทั่วประเทศติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ iSpeedMagazine.com สวัสดีค่ะ